fuego que arde tu piel. สวัสดีครับกลุ่มพวกเราจะมานำเสนอธุรกิจไก่ทอดซอสเม็กซิกันเมดิชีชิคเก้นภายในงานจะประกอบด้วยบูธต่างๆมากมายกิจกรรมจัดขึ้น2วันที่7และ8ตุลาคมณลานกิจกรรมชั้น1อาคารบริหารธุรกิจสิรินธรมาเชิญชมบรรยากาศภายในงานได้เลยครับนี่นะครับบูธของเราจะเห็นได้ว่าป้ายมีความโดดเด่นและทำเลที่ตั้งที่ค่อนข้างดีทำให้สะดุดตากับคนที่เดินผ่านไปผ่านมามีโอกาสทำให้ขายได้ดีครับเรามาดูขั้นตอนการจัดหาวัตถุดิบของเรากันครับเนื้อไก่ที่เราเลือกจะเป็นส่วนสันในไก่และเราเลือกไก่อย่างพิถีพิถันไก่ของเราต้องสดเนื้อแน่นนุ่มและชิ้นใหญ่มาดูการเลือกไก่ของเราเลยครับส่วนน้ำมันที่เราเลือกใช้นะครับเราใช้เป็นโอลิฟออยล์นะครับหรือว่าน้ำมันมะกอกนะครับในการหมักไก่นะครับเพื่อสุขภาพของลูกค้านะครับผมซึ่งจะมีราคาสูงกว่าน้ำมันทั่วไปที่เราใช้ต่อมานะครับจะเป็นสาหร่ายนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติและตกแต่งบนจานอาหารของเราให้สวยงามนะครับในส่วนของข้าวนะครับเราเลือกใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับส่วนน้ำมันที่เราใช้ในการทอดไก่นะครับเราเลือกใช้เป็นน้ำมันพืชตามมรกตนะครับจำนวน1 แกลลอนนะครับและนี่คือแป้งที่เราใช้ทอดนะครับก็คือแป้งโกกินะครับผมส่วนผักที่เราเลือกใช้นะครับเราจะเลือกใช้ผักสดนะครับเพื่อตกแต่งนะครับส่วนนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซื้อของมาแรกนะครับ 1,449 บาทบรรยากาศในการขายวันแรกนะครับพวกเราจะแบ่งหน้าที่กันนะครับมีส่วนของแผนกทอดนะครับแล้วก็รับลูกค้านะครับแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้านะครับผมในส่วนของไก่ทอดนะครับทางเรานะครับจะทอดไก่มาเพื่อเตรียมไว้นะครับและเอามาทอดต่อในหน้างานนะครับโดยเราจะใช้อุณหภูมิในการทอดไก่นะครับอยู่ที่160องศาและทอดเป็นเวลา1 นาที 44 วินะครับหลังจากที่เราทอดไก่เสร็จนะครับต่อมาเราจะทำการคลุกผงให้ไก่นะครับเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสันนะครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านของเรานะครับหลังจากที่เราคลุกผงเสร็จนะครับต่อมาเราจะทำการหั่นไก่ให้เป็นชิ้นพอดีคำและตกแต่งให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟถึงมือลูกค้านะครับดูสิครับน่ารับประทานไหมต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นนะครับเชิญสุดหล่อเลยครับนี่ลงไปแล้วครับไก่ชิ้นละ35 บาทครับ2 ชิ้น70 บาทแต่ถ้าซื้อ2 ชิ้นเราจะแถมข้าวให้ฟรี1แล้วถ้าซื้อ3 ชิ้นนะครับเราจะแถมข้าวแล้วก็แถมโค้กนะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อ1 ชิ้นถ้ากด follow IG ของทางร้านนะครับเราจะแถมเป็นข้าวหรือโค้กให้คุณได้เลือกนะครับโอเคงั้นผมเอา1 ชิ้นครับผมได้ครับโอเคครับเราผมรอเดี๋ยวผมเอานะครับได้ครับออเดอร์ได้แล้วครับขอบคุณครับและนี่คือบรรยากาศของหน้าร้านนะครับร้านเราไม่ได้ขายให้ไก่ทอดนะครับแต่ว่ายังมีการขายหน้าตาสุดหล่อเหลาด้วยนะครับผมและนี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับจะเห็นได้ว่ามีลูกค้ามากมายนะครับที่เข้ามาสนใจไก่ทอดของเรานะครับผมวันนี้ค่ะทางทีมบูมสีฟ้าของเราค่ะมีการจัดเตรียมพร้อมค่ะในส่วนของเชฟอีด็อกค่ะก็กำลังทอดไก่เชฟอีด็อกกำลังทอดไก่ค่ะส่วนตอนนี้เชฟมิวกำลังมีการชุบแป้งช่วยเชฟแก้วก็กำลังแล่ปลาต่อไปคือส่วนสัมภาษณ์นะครับ Who made this?
So both of you are here. Is it bad here? What ear no? No. I think okay. What ear you know? Fourth. A fourth ear. Almost finished, right? แกใช่เป็นไงบ้างครับแก ไก่นุ่มกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็มีรสชาติแบบว่าเหมือนซอสเกาหลีใช่ไหมคะแล้วก็อร่อยมากสมกับราคาด้วยค่ะ ซอสเป็นไงบ้างครับซอส ซอสแบบว่านัวๆแบบว่าเหมือนมีมายองเนสอร่อยค่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับกดติดตามร้านด้วยได้ไหม กดติดตามเรียบร้อยค่ะร้านชื่อว่า เบดิชี่ชิคเก้นครับ ค่ะมินิชี่ชิคเก้นนะคะไปกดติดตามกันค่ะ ครับขอบคุณครับ เป็นยังไงกับไก่ทอดทูน่าอร่อยไหมครับ น่าอร่อยมากครับน่าทานด้วย แล้วคิดเห็นยังไงกับราคาของไก่ทอดว่าสมราคาหรือเปล่า ซุ้มเห็ดซุ้มเหมือนครับแล้วก็มีข้าวสีด้วยแล้วเราก็เลยแก้ไข สวยเลยครับงาม คิดว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาอาหารดูดีเลยครับ แล้วคิดว่าปริมาณอาหารที่ให้กับราคาโอเคไหมครับ เหมาะสมไหมค ค่า รับ อยู่ครับคุ้มค่าเลยครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ ค อุดม รับ เป็นไงครับรสชาติ เยี่ยมสุดๆครับ แล้วคิดว่าร้านอาหารของเราน่าทานไหมครับ น่าทานมากครับ หน้าตา น่าทานมากๆ มีความเป็นเกาหลีด้วย แล้วประเด็นคิดว่าสมกับราคาไหมครับ เหมาะสมมากครับ ไม่แพงด้วย 35 บาท ได้เยอะมากครับ ไก่กรอบมาก เฮ้ย มีปลาไหลด้วย อีกคำหนึงครับงามสุดยอดครับขอบคุณมากครับ ครับ อยากให้ชิมเป็นไงครับอร่อยครับหน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้างครับน่ากินมากเหมือนอาหารเกาหลีเลยครับโอ้แล้วคิดว่าสมราคาไหมครับกับราคา 35 บาทกับคุณภาพแบบนี้ ผมว่าอยากให้แบบเพิ่มอีกนิดนึง แต่ถ้าถามรสชาติอร่อยนะเผ็ดดีครับ วันแรกของพวกผมนะครับ ได้ขายไก่ไปทั้งหมด 32 ชิ้น จำนวนเงิน 1,136 บาท ความรู้สึกของวันแรก รู้สึกว่ายังแบ่งหน้าที่กันไม่ลงตัว ยังทำงานไม่สอดคล้องกัน ยังมีปัญหาสินค้าไม่พอจำหน่าย เกิดปัญหาที่ซื้อวัตถุดิบไม่เพียงพอ ทำให้ต้องออกไปซื้อเพิ่มนะครับ และยังมีเกิดปัญหาที่ไฟฟ้าตัด ทำให้ไม่สามารถทอดไก่ ทำให้ลูกค้ารอนานนะครับ เนื่องจากมีการแชร์ปลั๊กไฟจากกลุ่มอื่น ด้วยความที่พวกผมยังไม่เคยขายสินค้ามาก่อนนะครับ มันจึงทำให้พวกผมเตรียมตัวได้ไม่ดีพอ ทำให้มีบางอย่างยังขาดเกิน วันที่2นะครับ พวกผมได้เตรียมตัวมากขึ้น ทำการเพิ่มวัตถุดิบมากขึ้น เพื่อรองรับลูกค้าที่จะมาซื้อ แต่วัตถุดิบพวกผมที่เตรียมมาก็ยังไม่พอสำหรับลูกค้า เนื่องด้วยมีคนมาซื้อเพิ่มมากขึ้นทั้ง2 วันนะครับ รวมยอดขายสินค้าทั้งหมด77 ชิ้น สรุปรายรับรายจ่ายนะครับ รายจ่ายของพวกเราจะเป็นทั้งหมด 2,323 บาท รวมกับค่าโปรโมชั่น รวมค่าโปรโมชั่นแล้วจะเป็น 2,719 บาท รายรับทั้งหมดนะครับ 2,711 บาท สรุปนะครับทั้ง2 วันพวกผมได้รายจ่ายไปทั้งหมด 2,719 บาท และรายรับ 2,711 บาท ทำให้พวกผมขาดทุนทั้งหมด 8 บาท และนี่คือภาพบรรยากาศภายในงาน กลุ่มของพวกผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar.La garganta que ansío mojar, que temo ahogar.